และช่วงซักไซส์ไม่จำกัดนะคะห้ามพลาดเลยค่ะวันนี้นะคะคุณหมิว ลลิตา สศิประภานะคะจะมาร่วมพูดคุยกับเราพร้อมถึงเรื่องราวในครอบครัวด้วยค่ะเห็นบอกว่าห่วงขนาดว่าใครอุ้มก็ไม่ได้ แล้วมีถึงขนาดหนักๆกลัวลูกจะตายก็เป็นภาวะของผู้หญิงหลังคลอดนะคะแต่มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะเขามองยังไงพี่หมิวก็ไม่สวยค่ะไปถามเจ้าตัวเองเลยดีกว่านะคะว่าทำไมค่ะในวันนี้นะคะอย่างที่ได้บอกเอาไว้นะคะว่าวันนี้เรามีนางเอกสวยสดใสค่ะเจอกันกี่ครั้งกี่ทีก็เป็นกันเองทุกครั้งไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะแต่ที่แน่ๆที่เปลี่ยนค่ะคุณนัทอะไรคะคือตอนนี้เป็นคุณแม่ลูก2ไปแล้วอ๋อใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีผลงานละครให้ได้ชมกันอยู่ด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะบทบาทตอนนี้นะคะก็คือคุณแม่นะคะที่ทำหน้าที่ได้ดีไม่มีที่ติด้วยค่ะและช่วงซักไซไม่จำกัดของเราในวันนี้นะคะยินดีต้อนรับมากๆเลยนะคะกับสาวสวยคนนี้ค่ะคุณหมิว ลลิตา สศิประภาค่ะต้องขอบอกเลยว่าเวทีแอนนัทไม่จำกัดรู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากที่พี่หมิวมาเยี่ยมนะคะค่ะตอนนี้ก็มีผลงานเอาใจแฟนๆแบบว่าเต็มอิ่มเลยหลังจากที่รอคอยมาหลายปีนะคะมีผลงานอะไรบ้างคะพี่หมิวที่เพิ่งจบไปก็กุหลาบสีดำค่ะและตอนนี้เรื่องใหม่วีรกรรมทำเพื่อเธอเป็นแนวไหนคะเป็นแอคชั่นคอมเมดี้ค่ะก่อนที่จะกลับมาเล่นละครเนี่ยนะคะก็ต้องมีการเข้าคอร์สข้อสนิมกันเล็กน้อยเหมือนกันใช่ไหมคะคอร์สเยอะเลยเหมือนกันนะคะไปเรียน acting มาด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นเจ้าสาวกลัวฝนมันเหมือนกับหยุดไปนานแล้วเหมือนกับบางทีเราไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงอ่ะเรายังไม่กล้าออกแข้งออกขาหรือว่าเสียงหรือว่าการเล่นร่วมกับคนอื่นมันคงยังหยุดไปนานมันไม่มั่นใจในตัวเองค่ะตอนนี้ค่ะก็มีพี่ดุ๊กพานุเดชเนี่ยมาคอร์สสนิมให้คนแรกเลยก็มีการเอ็กซ์เซอร์ไซส์กันเราไปเจอกันเข้าคอร์สพี่ก็สอนนู่นสอนนี่จนมาถึงเรื่องที่2ก็มาเล่นกับพี่ออฟกับพี่แดงพี่ออฟกับพี่แดงก็ส่งไว้ให้อาจารย์หม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลอันนั้นเคาะอย่างหนักเหมือนกันเพราะเรื่องกุหลาบเป็นดราม่าตอนนี้ก็เปลี่ยนบทบาทแล้วนะคะมาพูดถึงในเรื่องของการเป็นคุณแม่บ้างนะคะตอนนี้เป็นคุณแม่ลูก2เป็นยังไงคะลูกชายเลี้ยงยากไหมคะอ๋อสนมากได้ข่าวมาเหมือนกันค่ะสนมากตอนนี้เขาเป็นตัวของตัวเองนะคะคนโตคนเล็กยังไม่เท่าไหร่ก็ตามพี่ตลอดแต่คนโตเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเขาอยู่อนุบาล2แล้วเขาไปโรงเรียนเขาเริ่มช่วยตัวเองได้แล้วเลือกเสื้อผ้าเองอยากที่จะอาบน้ำเองอะไรเงี้ยคนโตนะคะ4 ขวบค่ะแล้วคนเล็กค่ะ2 ขวบครึ่ง2 ขวบครึ่งตามกันมาเลยนะคะเคยได้ยินบทสัมภาษณ์นะคะบอกว่าตอนที่คลอดน้องใหม่ๆเนี่ยพี่หมิวจะห่วงลูกมากๆเลยเห็นบอกว่าห่วงขนาดว่าใครอุ้มก็ไม่ได้แล้วมีถึงขนาดหนักๆกลัวลูกจะตายก็เป็นภาวะของผู้หญิงหลังคลอดนะคะหนูคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องคือเป็นเรื่องปกติอ่ะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เพียงแต่ว่าใครจะพูดออกมาแค่ไหนหรือว่ารู้ตัวเองหรือเปล่าว่าเป็นเพราะตอนนั้นหมิวไม่รู้ตัวเองว่าเป็นแต่พอมองย้อนกลับไปหมิวถึงจะรู้ว่าอ๋อตอนนั้นนี่เป็นขนาดนั้นเลยเวลาลูกหลับอย่างเงี้ยก็จะคอยดูว่าหายใจหรือเปล่าเอามือไปตายหรือเปล่าคอยดูตลอดเลยถ้าจะไม่ได้นอนเลยวันแรกๆที่ออกลูกนะคะเพราะว่าเขาจะให้เราอยู่กับลูกเองเลยแล้วก็เวลาใครมาเยี่ยมขนาดคนที่เขามีลูก2-3 คนแล้วเวลาเขามาอุ้มลูกเราเลยยังแบบไม่ดีนะตกไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจะคิดไปเองจะกลัวลูกเราตกกลัวอะไรอย่างเงี้ยจะกังวลเป็นอยู่นานไหมคะก็เป็นอยู่พักนึงนะคะหลายเดือนกันค่ะแล้วยิ่งตอนนี้มารับงานแสดงอะไรแล้วด้วยนะคะคงจะมีเวลาต้องแบ่งแล้วล่ะทั้งในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ในเรื่องของส่วนตัวอันนี้แบ่งเวลางานยังไงอะคะถ้าวันไหนที่มันไม่มีงานเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะไปรับลูกไปส่งลูกเองที่โรงเรียนเพราะรู้สึกมันเป็นเวลาที่มีค่าแล้วลูกชอบเขาอยากให้เราไปรับเองคือนอกเหนือจากเสาร์อาทิตย์ค่ะนอกเหนือเสาร์อาทิตย์คือนั่นคือเวลาครอบครัวอยู่แล้วแต่การไปโรงเรียนไปรับลูกไปเจอลูกที่ในโรงเรียนอ่ะหนูจะเห็นปฏิกิริยาลูกแปลกๆแล้วเวลาเห็นเด็กคนอื่นมันก็นี่คือเพื่อนลูกเราแล้วก็จะได้ข่าวมาว่าลูกเราเป็นยังไงเขาจะมาฟ้องอะไรเงี้ยกิจกรรมแต่ละวันที่โรงเรียนตอนแรกก็นึกว่าลูกดีเมื่อตอนอนุบาล1เขาได้ดาวเด็กดีมานะคะดาวเด็กดีแต่อยู่บ้านนี่ก็ไม่เห็นหน้าจะได้เลยแล้วทำไมได้หลังจากนั้นก็ไม่รู้ทำไมอยู่กับครูเป็นอีกอย่างเขาแต่ครูคอยเขี
ขียนสมุดมา สมุดพกอะไรอย่าง ส เงี้ มุ ย ด ใช่ พ ไหม ก คะ เนี่ยคุยกันตลอดเลยว่าอยู่โรงเรียนดีมากอย่างนี้เราก็อยู่ที่บ้านไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย ค่ะ แต่พอไปถึงโรงเรียนน่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะเกรงๆแม่อยู่ แต่ทำไมครูเอาอยู่ก็ไม่ทราบ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นคุณหมิวนะคะในบทบาทของนางเอกละครนะคะ แต่เชื่อได้เลยค่ะว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นคุณหมิวเวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก ๆ แล้วก็สามีเป็นยังไงบ้าง อยากจะชมกันไหมคะเสียงดังฟังชัดงั้น ตามเสียงเรียกร้องขนาดนี้นะคะ ไม่จัดให้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะ เรามีภาพครอบครัวของพี่หมิวลลิตาสศิประภามาให้ดูค่ะชวนชมเลยค่ะ ค่ะ คนโตขวาค่ะ ไม่ได้ถึงคนโตใช่ไหมที่ไม่มีลม ไม่มีเราอันนี้เขาเล็ก เหมือนพี่หมิวมากเลยอะ น่ารักเชียว นี่แหละลมณ์ไม่ดีสุด กินแย่ไม่สนใจกัน ดูผมหนานะคะคนโต คนโตผมหนาคนเล็กผมบางเหมือนพี่เลยอะคนนี้หน้าเหมือนพี่ตอนเด็กๆเด้ อ๋อใช่คุณแม่เลยนะ ของคนเล็กนี่บางเหมือนกันเลยอะ สวัสดีครับ อารมณ์เสียอารมณ์เสีย สวัสดีครับ แม่ต้องดังเหรอ ครับ สวัสดีครับก็ส่วนมากถ้าเกิดมีเวลาก็มาอย่างเงี้ยครับ พากันออกมากันเองไปทานข้าวบ้างเที่ยวบ้างแล้วก็ไปตามสถานที่ต่างๆที่มีเวลาเช่นต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เสียอารมณ์เสียอะไรนะทำอะไรดีเนาะ ดูดิ เป็นวัยเขากำลังเรียนรู้อะเนาะมัน ร้องเพลงร้องเพล พี่ ง ป้างพี่ป้าง เป็นอย่างนี้ยแหละครับเขาก็อยู่ตรงไหนเขาก็เป็นไปอย่างนี้ในบ้านก็ทำในสิ่งที่เขาแต่จะให้เป็นแม่บ้านแบบไหนแบบสมัยเก่าที่แบบจะต้องเงินก็ไม่ใช่ก็คือทำงานด้วยแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยก็เป็นวันนั้นก็ไปกันนี่แหละ เกินถึงพืชน่ารักมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้อยู่กับครอบครัวแบบว่าเต็มที่ใช้เวลากันให้ได้มากที่สุดนะคะหล่อเฟี้ยวเลยเนาะ เวลาคลอดนี่ไปดูที่เขาเรียกที่วางเด็กอะนะคะแอนก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เรียก มี ว่า ไหมลูกฉันมันหน้าเหมือนมาก ไม่เหมือนเลยตอน ไม่เหมือน คลอด นะคะ แรกๆไม่เหมือนเลย อีตันยังเหมือนกว่าคือตอนแรกออกมาเอ๊ะนี่เหรอลูกเนี่ยนะ คนแรกใช่ไหมคะหมาย ค่ะ ถึงตอน พอออกมาจริงจังม่วงอยู่อ่ะ ค่ะ มันยังสีมันยังไม่ค่อย สี ดี ไม่ เท่าไหร่ เข้าที่ อะ แต่น้องอีตันนี่ชัดเจนเลย แต่ ว่า แต่ เหมื ตั อน ยังพอมีเขา อ๋อ แต่เด็กก็จริงๆ เด็กแดงๆมันยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะค่ะ พอเริ่มโตเนี่ยน้องเขาก็เริ่มแบบว่าหาวิธีการเล่นแผลงๆมาให้คุณแม่คุณยายปวดหัวเหมือนกัน มีอะไรที่แผลงๆหนักๆบ้างไหมคะเวลาอยู่บ้าน นี่ก็เพิ่งเล็บเท้าหลุดมาตกเก้าอี้ คนไหนคะ คนโตหลุดมาทั้งเล็บเลย แต่ถ้าเรื่องแผลงๆเนี่ยต้องคนโต อย่างมีอยู่ครั้งนึงนั่งอยู่เอ๊ะได้กลิ่นอะไรเหม็นไหม้อะหาปรากฏว่าตุ๊กตาไปห้อยอยู่กับโคมไฟอ่ะแล้วไฟไหม้อ่ะ อ๋อ เด็ก มัน โด ร้อน นขึ้นไปนะคะมันร้อนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันต้องคอยดูอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน มุกไหนคะที่คุณลูกเล่นมุกนี้กับคุณแม่แล้วคุณแม่ระทวยทุกทีก็คือมุกอ้อนมุกแบบ ถ้า ว่า เกิดเขาบอกรัก ที่ปุ๊บ ถึงอะไรอย่างนี้แค่นั้นแหละถึงแม้จะโกหกแม่ดีใจ ใครสอนเขาไหมคะแบบคุณยายสอนพี่เลี้ยงสอนอะไรอย่างงี้ไหมแบบว่าพูดหยอดขมอนห แต่ วาน พี่จะเป็นคนบอกเขาตลอดนะเพราะพี่ไม่มีเวลาพี่จะบอกว่าพ่อแม่รักลูกนะ แต่พ่อแม่ต้องไปทำงานนะลูก ไม่ใช่ทิ้งลูกไปลูกก็มีหน้าที่รับผิดชอบต้องเรียนหนังสืออยู่กับน้องก็ดูแลน้อง แล้วก็รักเขาจะคอยบอกเขาตลอด แล้วเขาอาจจะใช้คำนั้นมาใช้ มาพูดกับเรา ค่ะ คนเล็กนี่เข้าเรียนหรือยังอะคะ ยังค่ะ ยัง แล้วเคยคิดอยากจะให้ลูกๆเข้าวงการบันเทิงเหมือนกับคุณแม่ไหมคะ
ก็แล้วแต่เขาแต่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาชอบไหมคะดูว่าเขาจะได้เป็นช่วงหนึ่งแต่ต้องเอาของมาหลอกล่อแล้วทุกทีที่ไปถ่ายเนี่ยคือปกติคุณยายจะไม่ทานลูกอมช็อกโกแลตทอฟฟี่อะไรอย่างงี้เพราะเดี๋ยวฟันผุใช่ไหมคะไม่มีประโยชน์แต่วันถ่ายเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องมาเป็นกองเลยหลอกล่อโอ้โหยิ้มสยายยิ้มให้ทำท่าอะไรก็ทำได้หมดทุกอย่าง ไม่แน่นะคะใช่เห็นบอกว่าโตไปเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นกันได้เลย อาจจะมาวาดลวดลายทางด้านการแสดงอีกก็ได้นะคะ แต่เรื่องราวความสนุกสนานของพี่หมิวยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพูดคุยกันถึงครอบครัวที่น่ารักของพี่หมิวกันต่อค่ะสักครู่เดียวค่ะช่วงนี้นะคะเรายังอยู่กับพี่หมิวกันต่อนะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะเห็นเป็นนางเอกลำดับต้นๆขนาดนี้นะคะแต่ไม่เคยมีความมั่นใจในตัวเองเลยว่าตัวเองสวยทำไมล่ะคะพี่หมิว ทำไมอะคะ ก็ไม่สวยไม่คิดอย่างนี้มาตลอดเลยเหรอคะก็อาจจะเป็นเพราะแม่ออกจากบ้านแม่ก็บ่นว่าหน้าเธอมันอย่างนั้นหน้าเธอมันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยยิ่งแต่แม่จะเป็นนะแม่จะเป็นแต่ออกจากบ้านสวยหน่อยทำไมไม่แต่งหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าคุณหมิวสวยไหมคะยืนยันว่าสวยเหมือนกันค่ะแต่ถึงคนดูคุณผู้ชมทางบ้านจะยืนยันคอนเฟิร์มยังไงว่าสวยนะคะแต่มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะเขามองยังไงพี่หมิวก็ไม่สวยค่ะไปถามเจ้าตัวเองเลยดีกว่านะคะว่าทำไมค่ะก่อนเลยนะคะนี่ก็คือเพื่อนของคุณหมิวนั่นเองค่ะคุณปุษปาสิงหศิวานนท์นะคะเป็นไม่เคยรู้จักกันเท่าไหร่ไม่เคยรู้จักกันเป็นเพื่อนกันมานานสมัยไหนคะเนี่ยนี่ก็ไม่รู้จักเหรอคะไม่สนิทใช่ไหมคะไม่สนิทเลยไม่ใช่เพื่อนสนิทใช่ไหมไม่ใช่ค่ะเขาจ้างมาค่ะไม่สนิทแต่ว่ารู้จักกันมานานกี่ปีแล้วคะก็ตั้งแต่ม.1 คุณบุตรนี่นะคะก็คือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคอนเฟิร์มแล้วก็เป่าหูเพื่อนตลอดเลยว่าเพื่อนคนนี้ไม่สวยจริงๆนะเป็นคนไม่สวยดูยังไงก็ไม่สวยซ้ายก็ไม่สวยขวาก็ไม่สวยแน่จริงแล้วมันจะบอกว่าพี่หน้าเหมือนลิงตลอดเวลาถ้าวันที่ไหนที่พี่ขัดแก้มอะไรเงี้ยเหมือนลิงได้มากกว่านั้นอีกเหรอคะไม่ใช่อย่างนี้ปัดแดงไปแดงหน้าเป็นกลมๆแดงก็ชอบบอกว่าไปไหนไม่แต่งหน้าเขาชอบว่าทำไมไม่ดูแลตัวเองเลยปัดแล้วพอปัดออกมาปุ๊บหน้าเหมือนลิงอะไรเงี้ยทำอะไรหน้าเหมือนลิงใช่คุณเหมือนคุณแอนเลยค่ะคุณแอนก็ชอบว่าดิฉันค่ะใช่แอนก็จะว่ากันเหมือนน้องลิงแต่พี่หมิวไม่เหมือนคนนี้เหมือนกว่าแล้วทำไมมาคลิกกันได้สนิทกันได้อะคะมีโง่เฮงชะตาถูกกันยังไงช่วงดวงตกอะค่ะแล้วไม่มีใครจริงๆหรือไงพี่ก็ดวงตกเหมือนกันค่ะก็คือสนิทตั้งแต่ม.1เป็นกลุ่มกวนเดียวกันเลยหรือเปล่าคะก็กวนเดียวกันนี่มีภาพมายืนยันความสนิทนี่พี่หมิวคือคนไหนคะนี่คือพี่อ๋อผมแล้วนี่ก็คือเพื่อนกลุ่มเดียวกันสวยไหมคะไม่สวยเลยก็น่ารักดีนะคะพี่แต่พี่ว่าพี่สวยกว่าพี่นี่นะเหมือนนะว่านี่เพื่อนสาวคนนี้จะไปมีครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ก็ยังมีเหตุค่ะต้องมาอยู่ในซอยเดียวกันอีกนั่นสิทำไมอะคะหนีแล้วจริงๆแล้วบ้านเก่าเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันโซนเดียวกันพอแต่งงานก็อยู่วัชรพลเผอิญเราไปซื้อบ้านแถววัชรพลบอกว่าเฮ้ยหมิวเธอบ้านอยู่ไหนนะบอกวัชรพลบอกฉันไปขายบ้านดีไหมเนี่ยพี่เพิ่งย้ายเข้ามาแท้ๆที่อยู่ที่เดินไปขายบ้านดีไหมนี่ซอยเดียวกันเลยซอยเดียวกันคือขับกลับบ้านนี่ต้องผ่านบ้านเขาลูกทั้งสองคนของพี่นี่คนไหนสนิทกับพี่ปุดมากกว่าคะก็เล่นได้หมดเลยนะทั้งคู่จะเรียกเป็นป้าเรียกป้าปุดนะป้าปุดเอาเป็นพี่หมิวเหรอคะหรือถูกพี่หมิวบังคับให้ต้องเป็นป้าแก่เดือนนิดเดียวบอกว่าทำไมไม่เรียกพี่ล่ะให้ต้นเรียกพี่อะไรอย่างเงี้ยไม่บอกว่าตอนนี้ต้นก็เลยเรียกพี่ปุดนะลูกแล้วอย่างนี้ก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนซีกันนะคะตอนเด็กๆสมัยเรียนหนังสือก็เหมือนกันมีวีรกรรมเวลาเพื่อนเนี่ยทำสร้างวีรกรรมซ่าที่ไหนหน้าห้องมาเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็ต้องคอยรับแทนเพื่อนด้วยเหมือนกันบางทีใช่เรื่องอะไรคะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเลยก็ที่บ้านที่ห้องเรียนเนี่ยปกติแล้วจะไม่เอาอาหารขึ้นมา
ก็เราก็ด้วยความว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราทำส้มตำทานกัน โอ้โหส้มตำนี่ ก็ เป็นเรื่องเป็นราว คนหนึ่งเอาครกอีกคนหนึ่งเอาเครื่อง ไม่ได้ซื้อมา ไม่ ไม่ ใช่ ได้ เอาครกเอาเครื่อง อุปกรณ์พอ อุปกรณ์มะละกอเอามา สับ เสร็ กั จ นตรงนั้น สับกันตรงนั้น ก็นั่งทานกันพี่หมิวก็เดินมาทำอะไรกันน่ะก็บอกว่าพี่หมิวบอกว่าส้มตำพี่หมิวเอาไหมเขาจืดอยู่แล้วเขาก็หยิบไปเส้นหนึ่งเขาก็ทานอร่อยดีนะเผอิญจริง ๆ ด้วยอาจารย์จับได้เสร็จบอกอ่ะใครเอาส้มตำมาทาน ให้ไปคุกเข่าหน้าห้องหมิวบอกว่าเขาสะกิดฉันต้องโดนด้วยไหม ฉันทานไปเส้นเดียว แล้วตกลงออกไปไหมคะ ยังค่ะยังไม่จบ ยัง บอกว่าไม่ เหรอ ต้อง คะ หมิวนั่งเฉยๆอยู่กินไปเส้นเดียวไม่ต้องเฉยๆคุณครูคะหนูทานไปเส้นเดียวอ่ะต้องออกไหมคะ ความลับแตกอีก โถมันแอร์เป็นควรก็ต้องให้ออกแล้วค่ะจะเส้นหรือชามหนึ่งก็แล้วออกไหมคะก็ต้องออกใช่ไหม ครูเพื่อนว่า นี่เขาตอนเด็กๆยิ่งมันพูดเยอะครูให้ทานฮอนเต็มปากเลยใช่ไหมคุณนัท ใช่ค่ะ ให้ซื้อฮอน5 บาทที่อมให้หมด แล้ว5 บาทสมัยก่อนมัน4 เม็ดบาทนะคะ4 เม็ดบาท กินมาทั้งชั่วโมงเต็มปาก เต็ม เลย ปาก ค่ะ เลยอันนี้สาหัสกว่า สาหัสค่ะ แต่เห็นบอกวันนี้ที่พี่ปุดมาเนี่ยก็ไม่ได้มาเมาส์พี่หมิวอย่างเดียวนะคะเขามีของมีอะไรมาให้พี่หมิวด้วย ใช่ อะไรคะเนี่ยอ่ะ เขาบอกว่าช่วงวันเกิดนะคะ ของพี่หมิวตอนนั้นนี่ทำงานที่ผ่านมาใช่ไหมคะก็ได้มีโอกาสได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยตามตัวกันง่ายไป นี่นี่โถ โอ้ยสไตล์ เสื้อแนวชอบเลยอะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ เอาตังค์ไปด้วยเป็นไงคะชอบไหมคะ โอ้ยดูนิดนึงได้ไหมคะอ๋อนี่ไง โอ้ยสวยนะคะ เป็นไซส์น่ารักมากเลยนะคะ รู้ไซส์รู้ใจกันจริง ๆ เลยเนาะ เพื่อน แหมอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นถ้าให้เปรียบแล้วเป็นเพื่อนซีรู้ใจกันขนาดไหนคะขาดกันได้ไหมหรือว่า คือมีอะไรก็ต้องโทรหาเขาอะแล้วไม่ว่าเขาจะพูดยังไงก็ทำไมไม่รู้ต้องเชื่อเขาทุกทีเลยอะพี่อะทั้งที่รู้ว่าบางทีมันก็หวังดีบางทีมันก็หวังไม่ดี แต่ก็เชื่อนะ แต่ก็เชื่อตลอดเลยว่าพูดอะไรเชื่อหมดเลยเนี่ย คบกันมายาวนานขนาดนี้นะคะพี่ปุดมีความประทับใจอะไรในตัวพี่หมิวบ้างหรือเปล่าคะ หลายเรื่องนะคะที่ประทับใจ แล้วมีทำอะไรให้กันบ้างไหมคะ เช่นแบบว่าอันเนี้ยมันแบบโอ้โหได้ใจมากเลย เหมือนเราเวลาเราดู คนดีมากไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดเขาเป็นคนใจดีมากเพื่อนฝูงมีปัญหาไม่ว่าจะใครยังไง ค่ะ เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่ช่วยเหลือเพื่อนได้หมดขอให้บอกจริงๆเขาเป็นคนใจดีจิตใจดีอ่ะ ค่ะนะคะวันนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วนะคะ แล้วก็มีมอบของขวัญให้กันด้วย วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ปุดมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของพี่หมิวในวันนี้รวมทั้งรายการแอนนัทด้วยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ปุดและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะแขกคนสำคัญของเราในวันนี้นะคะคุณหมิวลลิตาสศิประภาค่ะขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมซักไซด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ ซึ่งคุณนี่ก็รู้คุยเลยกัน ไม่เป็นไร